สวัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีบจ้ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel แฟนบอยเฮ้ยหายโมโหยังก่อนที่จะหายโมโหก็จะต้องมีอะไรมาพาเราลงสักหน่อยโอนมาเลยจบไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะนั่นคือมีแต่ลิสิ่งนี้ค่ะสต์เท่านั้นตรึ้งโอนมามีแต่ QR code นี้เท่านั้นที่จะทำให้อารมณ์ฉันเย็นลงได้ที่เหรอโอเควันนี้ฉันคิดว่าเธอได้เตรียมใจเอาไปแล้วและคำกล่าวหลังจากนี้คือการพูดถึงตัวละครอืมก่อนจะพูดถึงตัวละครป้าคะขใช่อรีมายป้าไปถึงคลิปต้นรีแอคก่อนว่าแพลวคือหัวเรือนะคะเชิญค่ะคือวันนี้นะคะหัวเรือก็จะทุบตัวเรือก็ล่มเองกูปวดหัวไปหมดมันเกิดอะไรกับหัวใจ อันนี้เราแบ่งเป็นเซสชันก่อนนะเราแบ่งเป็นเซสชันก่อนเซสอืชันของมความจะเรียกว่าอะไรเดี๋ยววะเซสชันของความไม่โตมันมุทะลุแล้วก็ เซสชันถึงความไร้ความรับผิดชอบเซอืสชันของมการที่ทำอะไรโดยที่ไม่ปรึกษาหารือ คือโอเคพูดถึงช่วงวัยตัวละครก่อนช่วงตัวละครอืม ของแพรวแล้วก็อุดมการณ์เด็กในวัยนี้เราต้องยอมรับว่าอุดมการณ์จะแรงมากก็คือโอ้นึกออกไหมม.6เข้าไปดูเขาจะมีความฝันที่แรงกล้ามากๆอุดมการณ์รวมถึงคำพูดที่เฮียพูดมาแรงๆอะไรเงี้ยมันทำให้อืมโอเคมันมีความหุนหันพลันแล่นเกิดขึ้นแต่ใดๆก็แล้วแต่คนข้างๆไม่ว่าจะเป็นปริมหรือตัวของเค มันก็ต้องดึงน้องอ่ะมันก็ต้องดึงกันไหมคือมันยังไม่มีวิจารณญาณเอาจริงคือๆแล้วก็โอเคคือพี่เคอาจจะมารู้ทีหลังอืแล้วก็มพยายามที่จะเข้าไปช่วยแต่ปริมอ่ะเป็นเป็นลินฉันว่าลูกคุณหนูนางก็คือเป็นลูกคุณหนูด้วยเพราะฉะนั้น judgment มันจะไม่อย่างที่มีไม่ต่างกันนะความไม่หรอกคือรู้สึกเด็กตัวละครอาปริมอ่ะอายุเวลามันเท่ากันไงตอนเปิดตัวเราจะดูว่าปริมจะมีความใจเย็นกว่าอืมนึกออกปะแต่โอเคพอจับคู่กันปุ๊บอุดมการณ์เดียวกันมันก็เป็นบัดแล้วพอมันดี้กันไปแล้วทำอ่แล้วมันเคยาทเคยำมันสำเร็จเคยได้มาคำชแบบม โป๊ะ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 ครั้งโป๊ะนี้มันก็เลยไงต้องสำเร็จสิจับมือแต่เดี๋ยวไว้แล้วไปด้วยกันแล้วฉันก็เลยอยากรู้ว่าอืมติมเป็นไงบ้างวะแล้วแล้วคือด้วยความเด็กอะเนาะผ่านคือเราไม่ได้ว่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าประสบการณ์ในชีวิตอะน้อยเพิ่งออกจากรั้วโรงเรียนเองแล้วคิดว่าเฮ้ยความเจ๋งของฉันที่ฉันเคยได้รับคำชมจากแบบจากเจ้านายที่ฝึกงานอะมันเจ๋งมากพอที่ฉันจะไปบุกลังโจรอะซึ่งมันไม่ใช่เลยลูกลังโจรลูกโอ้คือมันเห็นได้แต่ไดอะล็อกแล้วแหละที่บอกเห็นปะล่ะบอกอีตานั่นน่ะบอกว่าคืนเนี้ยมาเพราะเรื่องเนคอสเรื่องอย่างนี้คือแบบมันไม่มีน้ำหนักไม่มาคือมากพอคือคือมันเป็นจังหวะเอาตัวรอดแล้วแหละจังหวะนั้นนะเจ๋งถูก อืม เพียงแต่แค่รู้สึกว่าการที่มันบอกให้เห็นถึงความไม่มีอะไรในการเตรียมตัวทางหนีทีไล่และไม่มีอะไรเลยพอถึงเวอืมลาพอโดนซักโดนบี้เข้าไปจริงๆก็แบบโพล่งไปในสิ่งที่แบบไม่รู้อะไรแล้วซึ่งมันไม่มีน้ำหนักอ่ะมันไม่ได้คือช่วยทำให้เอาตัวรอดได้อ่ะคือนึกออกไหมฉากนั้นนะอืมฉันหวังใจมากเลยว่าแพรวหรือปริมจะมีคัตเตอร์สักอันหนึ่งซ่อนอยู่อืมถึงมันจะสู้ไม่ได้แต่อย่างน้อยมีอาวุธบ้างมันมีอะไรเข้าไปนึกออกปะแต่แบบโอ้โหอันนี่คือ10 นิ้วพนมนะฮะที่พกเข้าอืมไปอะฮะอืมมีมือถือเครื่องเดียวกับ10 นิ้วพนมเท่านั้นเลยฮะแล้วมันเลยกลาก็ได้ยเป็นแบบก็ได้รางโอเควัลมาไงหลับเป็นมือเลย และเท้าถ้าวันนี้ไม่ใช่วันที่เนครอสจะเลือกจะมาจัดลงมือการนะจะเกิดอะไรขึ้นอืมก็น่าจะทั้ดูงโดนซ้อมและโดนขาย ฉัน two ว่า in มากก one ว่าโดนขายอีกใช่ว่าอาจจะถูกล่วงละเมิดด้วยซ้ปริมอ่ะำอืมตอนดูนะโหแบบกำหมัดแล้วอ่ะ
คือจังหวะคือที่กล้องแพนออกจากประตูเนาะคือใจแม่งใจเราแย่เอมากเลยอนะตอนนั้นอ่ะโอ้โหแล้วซีรีส์เขาดึงเรามากเลยเนอะดึงให้เราตามเกมเขามากเลยอ่ะโอ้โหแบบใจคือแบบคือตอนนั้นน่ะเหมือนดูละครหลังข่าวเลยเอาจริงอืมอารมณ์ยังไงรู้ไหมถ้าฉันสามารถกระโดดเข้าไปในจอซีรีส์ได้นะจะเข้าไปฉันจะช่วยถือไม้อันหนึ่งอ่ะกระโดดเข้าไปแล้วฟาดเข้าไปสักทีหนึ่งอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าแล้วเขานำพาเราไปแบบนี้เลยนะเพื่ออะไรเพราะว่าเฮ้ยเราเป็นพวกเดียวกับเนคอสว่ะ เออเรากำลังเห็นดีเห็นงามว่ามีขอจัดการมันทีดิแล้วแล้วจังหวะที่ได้ยินเสียงตุบตุบอ่ะอย่างอืมน้อยอ่ะเราก็ดีใจว่ามันไม่ใช่เสียงร้องของปริมที่ถูกล่วงละเมิดอืมแต่แบบเฮ้ยใช่แต่ตอนนั้นอ่ะยังไม่ได้มันเงียบส่วนตัวยังไม่ถึงในครอสนะคิดถึงว่าปริมโดนกระทืบต่อซึ่งมันเบาใจลงไปเว้ยว่าแบบอย่างน้อยเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศอืมถูกมันคือการแต่พอมาโดนทำร้าคิดดียร่างกายๆเฮ้ยหรือในคอร์สมาเอาไปวะ เออ เพราะพอเราเห็นว่ามียาในพิซซ่าอ้าวเชี่ยพอเฟิร์สต้องบอกว่าเขาเรียกอะไรนะเสียงแรกที่เราได้ยินจากการตึบตึบอืมไม่มีการคิดเลยว่าเนคอสจะมาเอาไปแต่อืมสิ่งที่เราคิดคือใครจะโดนกระทืบต่ออืมแค่นั้นอันนั้นจบพอมาเห็นเรื่องพิซซ่าพี่สุชาติกระเดวกระเดวค่อยมารู้สึกว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้วสุรว่ะเดชเหรอ พี่สุรเดช อ่ะน้ำลายฟูมปากเอออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งแทนก็จริงเพราะตอนแรกไม่รู้สึกเลยอารมณ์กลุ่นตั้งแต่ตอนที่แบบเข้ามายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะสองคนเดินเข้ามาในโรงงานไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอตอนที่จะไปเข้าห้องน้ำเท่านั้นแหละอารมณ์เริ่มมาละจะเริ่ม ไม่คืออันนั้นฉันเห็น มัแล้วฉันนเริ่มแบบปีดแล้วขมวดคิวละแบบคือแบบ หนึ่งไปกล้องวงจรปิดยังไงมันก็ต้องมีที่แบหนึ่งนะบนี้เนาะอืมสองแล้วทำอะไรเข้าไปโดยที่แล้วปล่อยไม่คิดปริมไว้อ่ะนึกออกไหมเออตัวเองเกิดอะไรขึ้นน่ะตัวเองยังไม่ได้อยู่ใกล้คนร้ายเท่าปริมไงอืมสามตัวเองมาสืบข่าวจะไปช่วยอะไรคนอื่นเขามาสืบข่าวไปก่อนนึกออกไหมอืมแล้วความโมโหทั้งหมดก็ได้มาลายหาที่แบบว่ากูตกใจอีเจคนนั้นที่โผล่ลูกตาออกเอาจริงนะอันนั้นสแกร์จัมป์เลยนะแบบเขาเรียกอะไรนะพอตึ้งมานะคือแบบรู้สึกว่ามันวบลงไปเลยอะมือเท้าเย็นทันทีอ่ะอัเจนนี้เรียกว่าโฟมาทำถึงดีๆไม่ได้ อันนี้เรียกว่าทำถึงทำดีเพราะมันเทนชั่นเรามากอะคือฉากคือตรงนั้นอะคือตอนจริงนั้นน่ะเราลุ้นอยู่แล้วว่าคือเรากลัวว่าใครจะมาข้างหลังมันต้องปึ้มให้รีลีสเข้าใจเออเออคือกล่าวว่าใครแล้วคือเขาเรียกอะไรนะมันจะมีใครมาจับมาจัดการหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ได้คาดเลยว่าอยู่ดีๆจะมาแบบปึ้งข้างหน้าอีห่ากูจะเป็นลม แล้วซีรีส์ก็ทำดีอีกอย่างหนึ่งก็คือจังหวะนั้นก็ตัดกลับไปทางเคอืมที่กำลังโดนซ้อมอืมมันก็จะยิ่งแบบโอ้ยยังไงทางนี้ก็กำลังแย่อีทางนู้นก็จะแย่แล้วผู้หมวดก็ไม่มาสักทีอะไรอย่างเงี้ยแหมชอบนะแต่ผู้หมเราว่าวดมาในใจนะจ๊ะอย่าลืมมันในเราชอบฉากฟิปของเคแล้วที่ลุกขึ้นมาสู้อะมันอืมมันดูมันดูไม่สมจริงดีแต่มันดูมังงะดีเป็นมังงะใช่เนาะมันจัมันงหวะมันมังเหมือนแบบงะมากเลยนะใช่การ์ตูนโชการ์ตูนเขาเรียกอะไรการ์ตูนโชเน็นจัมป์อะไรพวกอย่างเงี้ยที่แบบว่าเฮ้ยฉันลุกฮึดขึ้นฮึดเออสู้ขึ้นมาแล้วเหมือนมันสู้เลอะไรอย่างย เงี้ยเออคือถ้าพใครที่เคลังความยดูแบบเนาะใครที่เคยแบบติดตามมังงะหรือแม้แต่การ์ตูนญี่ปุ่นโบราณไม่ว่าจะเป็น Power Ranger หรืออะไรที่แบบพอวันที่พระเอกลุกขึ้นสู้แล้วอ่ะมันจะต้องชนะหมดทุกสิ่งมันเอชนะเลยอมันชนะทันทีมันมันจะไม่สมสู้กับจริงหรอกสัตว์ประหลาดแล้วแบบแต่มันจะเออเพียงพมันต้องมีล้ำก่อนพลังแล้วค่อยมาแบบเออฉันต้องจัดการแก้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมเออถามว่าในชีวิตจริงมันสมจริงไหมไม่สมจริงหรอกแต่มันใช่มันคือจังหวะที่ถูกของการนำเสนอแบบนี้อ่ะโอ้อืมเออแล้วถ่ายสวยมากฉากผู้ถ่ายสวยถ่ายสวยชอบเลคือเรายอ่ะเราต้องยอมเจรับอย่างหนึ่สเจอดีงก่อนว่าเวลาดิวขายาวอยู่แล้วเวลาการวาดขาในการนึกออกไหมในการจระเข้ฟาดหางหรือใดๆอ่ะ
มันจะมี อืม power มากกว่าอารมณ์ขาเห็นขาสั้นฟาดอ่ะเข้าใจปะแล้วมันมีลายให้เล่นสวย เออเนอะแล้วบอดี้เขายาวหมดเพราะฉะนั้น movement มันจะสวยมากไงถ้าเกิดหมุนได้ถูกท่าและองศามันพอดีอ่ะอืมโคตรใช่ใช่เท่อ่ะเล่นดีมากชอบอืมชอบมากๆเลยนะฉากนั้นเอาจริงชอบๆอืมจริงจริงแล้วก็เขาก็ตัดกลับไปให้เราดูก็มันก็ถูกต้องอย่างที่ซีดีเล่าก็คือเข้าไปแบบนั้นมันก็ต้องโดนแบบนั้นอืมซึ่งซึ่งเอาจริงๆนะถามว่าโดนขนาดนั้นเนี่ยก็เรียกว่าน้อยนะส่วนใช่ตัวนะอันนี้อย่าลืเราไม่ได้มว่าเขาว่าเราเราคือใครเราเราไม่ได้คิดหรือว่าอุ้ยแค่นี้ยังไม่หนักพออีกแล้วบอกเลยนะว่าถ้ามันถึงเวลาคนที่มันชั่วจริงๆอ่ะแค่นี้ถือว่าปาณีแล้วนะลงบ่อเข้ไปแล้วเออพวกนี้คืออย่างน้อยอะคนที่จะไปคนแรกเลยเนี่ยคือแพรวถูกภาพมันคือชัดมากเพราะมันเห็นจากสายเนาะตาเหมือนตัวเองมาเป็นอันตรายคนเดียวไม่พอพาเพื่อนมาอันตรายไปด้วยแต่ชวนคิดอืมว่าทั้งหมดนี้การมาของแพรวและปริมเป็นแผนของเนครอสหรือเปล่าของเขาเรียกอะไรนะมิสเตอร์คิวหรือเปล่า คือวันเนี้ยเอางี้นะเจคิดว่าก่อนตอบคำถามเจเนาะเจคิดว่าอสุราคือพี่ทันปะนอกจากอสุราจะเป็นพิธันแล้วอะฉันน่ะมีความรู้สึกว่ารูปลักษณะของคนร้ายที่ใช้ค้อนทุบอือหือในอ่างน้ำอะแอบคล้ายแอบคล้ายทันฉันว่านางเป็นคนลงมือเองด้วยซ้ในทุกคดีที่ผ่านมาำไม่ในคดีนี้คดีนี้แอบคิดแบบนั้นแล้วทุกออืมย่างนางคือนางจะมีความแบบลักษณะเห็นลักษณะการยืนไหมเอามือไขว้หลังยืนแบบเหมือนเป็นผู้เหนือเป็นผู้แบบมีความคิดที่แบบล้ำนำไปก่อนมีลักษณะคล้ายๆถ้าเทียบกับการ์ตูนญี่ปุ่นจะเหมือนเป็นบัตเลอร์อะอืมเป็นบัตเลอร์ที่ตัวเองจัดแจงทุกอย่างเก่งไปหมดทุกอย่างในคอนโทรลไปหมดอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกแบบนั้นโอเคเจโอเคถ้าเรามองว่าทันคือตัวของอสุราจริงๆอ่ะคิดว่าทั้งหมดคือวิธี manipulate เพื่อให้สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ coincidence นะมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะแต่มันเกิดขึ้นจากอ่าการวางแผการจัดจานมาแล้ว งการจัดจากแจงเดมอนที่เล่นพับเพ t ทั้งหมดตรงนี้อยู่อ่ะอืมคือคือเอาจริงๆนะวันเนี้ยก่อนหน้านี้เราพยายามหาฆาตกรหนึ่งคนอืมถูกไหมจากจากสเต็ปที่หนึ่งฆาตกรหนึ่งคนตอนนี้เป็นฆาตกรหลายคนพอสิ่งที่เราทีนี้ใช่เห็นต่อไปพอเราเห็นต่อไปปุ๊บนะวันเนี้ยมันมีเปิดพยายามชี้นำให้เห็นถึงความใดๆของทัน อืมมากขึ้นอืมเพียงแต่อืมเราก็ตอบไม่ได้ว่ามันมิสลีดเราอีกหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดจะเริ่มเปิดไพ่ขึ้นมาในจังหวะที่ที่เขาเรียกอะไรเดียที่ประมาณเนี้ยมันก็มันแอบตะโกนใส่หน้าไปนิดนึงส่วนตัวโอเคคือวันเนี้ยเราโอเคคือทันน่ะมีความแปลกเวีอยู่ยดเลยล่ะแล้วให้เห็นเลยล่ะว่าวันนี้เวียดเลยอืม แล้วก็อาชัยวัฒน์ก็มีความแปลกถูกถูกไหมนบอืมก็แปลกอืมใช่วันเนี้ยสามคฉันนเนี้ยแปกำลังคิดอลกหมดยู่เหมือนกันคิเอาจริงดอยู่เหมือนกันว่าทุกนะวันเนี้ยคนเนี่ยมีอะไรหมดเลยเว้ยอิงอะไรหมดเลยเหมือนเหมือนว่าจะเป็นแก๊งคนร้ายทั้งหมดฉันก็เลยมานั่งคิดว่าเป็นไปได้ไหมว่าทุกย่างก้าวของเคและผู้หมวดและน้องครอบพวกเนี้ยอยู่ในการวางแผนขององค์กรสักอย่างมิสเตอร์คิวทั้งหมดเลยนางวางคือแผนทั้งหมดคืออย่างนี้นะถ้าสมมติว่าเรามองว่าอาชัยวัฒน์นี่คือตัวยอดเนาะตัวเทียร์หนึ่ง ตัวยอดตัวเทียร์หนึ่งคืออาชัยวัฒน์เนี่ยกับกับพ่อของพัดเนี่ย
เกี่ยวข้องกัน หรือไม่ก็อาชัยวัฒน์โยนความผิดใส่พ่อพัดทั้งหมดนึกออกไหมอืมเรื่องของคอืมดีเนี่ยคดีที่ทำให้ไอ้ไทยอินเวสท์เมนต์เนี่ยอาชัยวัฒน์อาจจะเป็นคนผิดจริงๆเป็นคนชั่วที่สุดแต่โยนความผิดทั้งหมดไปให้คนตายเพราะเขาตายไปแล้วพูดอะไรไม่ได้ถูกปะก็ถูก กลายอืมเป็นว่าพ่อของพัดอ่ะเป็นจำเลยสังคมมาโดยตลอดแล้วพัดถูกก็คิดอย่างนั้นแล้วเชื่อแบบนั้นมาโดยตลอด ทีนี้ไอตัวเทียสองเนี่ยตัวเทียสองเนี่ยอาจจะเป็นทันไม่ใช่ตัวเทียสองอาจจะเป็นทั้งหมดเลยไอตัวที่เป็นคนที่ตุยไปถูกคิวแล้วพวกนี้อ่าไอพวกนี้คือตัวเทียสองซึ่งมันจะเชื่อมโยงขึ้นไปหาชัยวัฒน์ได้หมดอืชัยวัฒน์ก็มเลยจำเป็นจะต้องทำยังไงก็ได้ตัดตอนตัดตอนโดยการแอบสร้างอโนนิมัสตัวเองแล้วแอบสร้างองค์กร อืมบิสเนครอสขึ้นมาสมมติว่าเราตั้งชื่อว่าเป็นองค์กรเนครอสแล้วกันอืมได้ไหมโดยที่มีทันเนี่ยเป็นหนึ่งในหัวเพราะเป็น ฉะนั้นเนี่ย spoken person แสดเองอว่ามันคือการนัดแนะจำอีพีก่อนได้ไหมที่ไปโดนถามแสกหน้าจนหน้าสั่นน่ะอือืมมจำได้ไหมที่ทันไปสัมภาษณ์อาชัยวัฒน์อืมจนหน้าสั่นน่ะอืมนั่นคือการเซตอัพถูกไหมถ้าเราเขาสัมกำลังพูดถึงภาษณ์อาชัมุมนี้ยวัฒน์เหรอถามคำถามหน้าสเตจเลยจ้ะใช่อ๋อเออเออถูกไหมเพราะฉะนั้นมันอาจจะการเป็นการเซตอัพเพื่อให้ดูแล้วสมจริงเหมือนกับเกลียดกันอืมแบบไม่ได้เป็นพวกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างนี้ คือไม่คือทันอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าคนที่สร้างองค์กรเนครอสหรือมานิพูเลตเนครอสอ่ะคือชัยวัฒน์ก็คือผู้ที่อยู่หลังม่านคือชัยวัฒน์อะไรอย่างงี้อืมไม่รู้ไม่รู้ด้วยซ้รู้แค่ว่าองค์กรนี้เฉยๆอะไรอย่างงี้เหรอำมีแล้วฉันก็ศรัทธาในศาสดาเนครอสเสียเหลือเกิน อืมก็เป็นไปได้หรือถ้าตรงกันข้ามเลยอาชัยวัฒน์ไม่ได้เป็นตัวคนร้าย อืม แต่อาชัยวัฒน์คือกำลังเขาเรียกอะไรอ่ะหมดศรัทธากับกฎหมายอืมที่ทำอะไรอีพวกนี้มันไม่ได้เลยอืมแล้วทก็น่าคิดำเขาก็เลยเอาละตั้งองค์กรนี้ขึ้นมาจัดการอีพวกเนี้ยทีเนี้ยเราก็จะมิสจิ๊กซอว์หนึ่งที่เราคิดไปก็คือตัวของทันคืออสุราที่คอยส่งข้อมูลให้กับเคเพื่อเขียนการ์ตูนนะเพราะออืสุรากำมเนิดมาก่อนนะอืมมันต้องเป็นแผนระยะยาวมากเลยนะในการให้อสุราส่งข้อมูลให้นักเขียนมือดีเขียนออกมาอะไรถ้าอย่างเงี้ยหรือนั้นเนี่ยว่ามือดีก็ต้องถามว่าทันรีเลทอะไรกับเคสนี้เพราะอย่างถ้าไม่ที่เราคิดงั้นนะมันจะเนี่ยป้ามันไม่ต้องฟีดให้ไง ทันอาจจะเป็นแค่ spoken person ก็ได้ ทันคือคนที่ถูกมานิพูเลตโดยอาชญาอีกทีหนึ่งคือให้มาจัดการอีพวกนี้แต่เป็นแผนระยะคือยาวมาก อสุราตัวจริงอ่ะให้ทันมา อ๋อเป็นคนส่งสารนึกออกไหมเป็นคนส่งสารเป็น messenger เหมือนกันกับที่ตุยในคุกชื่ออะไรนะพิมพ์นั่นแหละเดี๋ยวนะทุกคนเป็น messenger หมดกำลังมีความคิดซ้อนมาเล็กๆว่าบางทีการที่มีตัวละครเวียดคือคนที่บอกว่าตีกับสารวัตรมีความเวียดอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันก็แอบมีความรู้สึกได้ว่าอาจจะเป็นหนึ่งในคาแรคเตอร์ที่ที่สามารถเป็นใดๆได้แล้วเป็นหอกข้างแค่อยู่แล้วก็รู้ความเคลื่อนไหวทั้งกระดานก็เป็นไปได้อีกหนึ่งมุมนะเดี๋ยวนะเอามาอ่ะมาพูดถึงเรื่องนี้ก่อนวันนี้เขามีพูดถึงอาการ disorder สักอย่างอะไรนะป้า dissociate dissociate เดียวโซเซียทีอืมอันนี้อืคืองี้มเอันนี้นะเราเคยได้ยินคำว่า DID เนาะอืมอืมเรามาแกะจากรากศัพท์เลยทุกคนรู้จักคำว่า associate ใช่ไหม อืม อ association งค์กร associate องค์กรมันก็คือความร่วมมือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันถูกปะ โซอืมเราใส่ dis prefix dis เข้าไป dissociate dis คือไม่ก็คือเพราะฉะนั้นไม่มันคือฟังก์ชันการไม่เป็นก้อนหนึ่งก้อนเดียวกัน อืมดังนั้นคำว่า dissociate คือตอนเนี้ย mind ของเขาอะจิตใจของเขาอะมันไม่ได้เป็นก้อนเดียวกันละอ๋อมนุษย์ปกติก็คือเราจะมี mind ก้อนเดียวนึกออกปะความทรงจำความเจ็บปวดในวัยเด็กความฝันทุกอย่างมันอยู่ในหนึ่ง mind ของเราก็คือโอเค
ทฤษฎีบางทีเขาก็แยก mind กับสมองบางคนก็บอกว่าจิตใจกับสมองคืออันเดียวกันอันเค whatever เราพูดถึง mind ก่อนจิตใจก่อนเนาะพอมัน dissociate แล้วอะเด็กคนเนี้ยจะไม่ได้มีจิตใจเป็นก้อนเดียวกันแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเจ็บปวดกับเมื่อใช้แมคานิซึมบางอย่างมันจะ dissociate mind ออกจากกัน ความทรงจำมันเลยถูกลืมไปได้อาจจะจำอะไรไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะ mind มันถูก dissociate อืมหรือพอเข้าใจที่พูดที่ไหมหรือที่เราหรือที่เรารู้กันในนามของขวัญหายประมีปะ มาณนั้นประมาณนั้นขวัญกระเจิงอะไรเงี้ยเพราะว่าเอออันนั้นที่เป็นภาพ ต้องทำพิธีเรียกขวัญใอะไรดๆอย่างนี้อย่างนี้ความเชื่อโบราณเพราะว่าพอเราเคยได้ยินคำว่า DID มันคือ dissociative identity อืม disorder identity คือบุคลิกภาพหรืออัตลักษณ์ถูกปะอันนี้มันกลายเป็นว่าอัตลักษณ์ไม่เป็นก้อนเดียวกันไงมันมีหลายอัตลักษณ์ไงมีหลายตัวตนไงแต่เนี่ยเขาพูดถึงว่าดิจิตใจมันดิแบบสภาพจิตใจมันdissociate มันคือ dissociate mind อ่ะคืออืจิตใจไม่มเป็นก้อนเดียวกันมันจะก็คือคำว่าขวัญหายของที่เจพูดนั่นแหละประมาณนั้นถ้าพูดง่ายๆภาษาบ้านเราภาษาอืมคนโบราณเขาจะใช้กันอะไรเงี้ยอ่ะทำไมฉันถึงถามถึงเรื่องนี้ขึ้นมา อืมคือฉันกำลังคิดว่าทำไมอยู่ซีรีส์ถึงเอาตัวเนี้ยหยิบยกขึ้นมา มันมีอะไรหรือเปล่า เช่น เฮ้ยโอเค มันมีตัว dissociate ละครตัวอื่น เป็นอาการคล้ายๆกันหรือเปล่า ที่ทำอะไรไปแล้ว ไม่รู้มันเรื่องไม่รู้เรื่องจำไม่ได้เป็นไปได้ไหม คือ possibility คนมีร้ายเนี่ยคนร้ายเนี่ยอาจจะอยู่เราเห็นกันอยู่นั่นแหละแต่ว่าเขาแค่จำไม่ได้แค่ไม่เป็นไปได้แล้วคือก็เราไม่เห็นสิ่งที่มันน่ากลัวคือคนร้ายใช้ค้อนตลอดอุ้ยอันนี้ก็เลิศแล้วคนเธที่ใช้ค้อนอตลอดแล้วคนที่มีค้อนที่เราเห็นมีอยู่คนเดียวนะคือเคถูกใช่ไหมถูกแต่เคแต่อันเนี้ยอยู่เลิศอย่างหนึ่งนะเลิศอย่างอืมเลิศอะไรรู้ป่ะค้อนมันคืออาชีพแต่ที่ใช้ค้อนผู้พิพากผู้ษาพิพากษานี่คือตัดสินไงใช่ใช่โอ้เจ๋อันนี้สัญญางเลยอะดีมาก ใช่มันคือศาลเตี้ยเว้ยมันคืออืมเออฉันมันคือกูสันเตี้ยตัดสินให้มึงตายค่ะอืมเออเลิศตรงนี้ชอบอันเนี้ยเห็นแล้วแบบโอ้ว้าวเพิ่งนึกได้ตอนที่ดูอีพีนี้ อืมอืมแต่ก็กลับมาเรื่องนั้นทุกอย่างมันกลับไปโยงหา หาเค หาได้เค้กแล้วแล้วแล้วชอบนะคือเรายิ่งซ้อนมิติของพัดเข้าไปอีกอืมพัดเป็นตำรวจแล้วพัดเป็นตำรวจที่เก่งเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่พัดพูดออกมาว่าเนี่ยเคทำแบบเนี้ยตำรวจก็ต้องสงสัยแบบนี้อันนี้คือพัดที่เป็นพัดจริงที่ดีเลยอ่ะมากๆเลยนะเออโคตรมัน จริงเลยเนอะไม่ได้ไบแอสคือพัดไม่ได้ไบแอสเข้าข้างเคซะจนแบบไม่เอาวิชาชีพอะอืมแต่มันคือแฟกต์ที่จะต้องรู้ถ้าเป็นเราจะเทคไซส์ไปละแล้วในใจไม่หรอกมึพัดอะงไม่มีทางที่พัดจะไว้ใจเค100%จนถึงวันต่อให้นี้ก็ตามต่อให้ชอบอืแค่ไหนก็มตามต่อให้ชอบเขาใช่บ้เธอาพอพูดถึงเรื่องบ้านี้ฉันเห็นตรงบันไดหนีไฟทำไมเหรอตัวเลขมันแบบกระแทกตามากมันใหญ่มากจริงเลข15ยังไงล่ะฉันก็เลยไปลองเซิร์ชดูซิเลข15นี้มันมีความหมายไหมนะ ในทางโหราศาสตร์บอกว่าเป็นคู่มิตรคู่มิตรใหญ่อ๋อเป็นมิตรใหญ่กันเป็นมิตอืรใหญ่มกันก็เอ่อเลยตะโกนเขาก็เลยพูคำว่าเพื่อนดคำว่าใส่หน้าเพื่อนออกมาเพื่อนใส่เป็นไงหน้าล่ะหน่อยเลยสิใหญ่เลยไหมคะเคเป็นไงหน่อยล่ะคะเลยสิฉันเห็นรีแอคเคนะหน้าถหน่อยไม่อดเลยนะหน่อยพอๆกับฉันเลยอาจจะหน่อยกว่าฉันด้วย ฉันงงกับผู้หมวดมา5 EPก่อนหน้านี้คือมองเขาอะไรทำทุกทางเพื่อจะไปใกล้เขาไปชวนเขากินข้าวเคาะประตูห้องเขาพอมา EPนี้เพื่อนพอจีบเขาติดก็เซคำว่า friend ออกมา what
ไอคนที่เขาโดนจีบแล้วเริ่มมีใจมันก็เลยไขว้เขวอะว่า เอ้ยยังไงกันวะมึงเนี่ยจริงไหมอกหักแต่จากแฟสีหน้าออกนยังไม่เท่ากับอกหักจากคนที่แอบชอบจริงจริงแต่สีหน้าเธอออกเลยฉันสีหน้าออกเคฉันจับได้สีหน้าออกถูกสัมผัสได้ไม่ชอบคำนี้ถูกเคจริงไม่ชอบคำนี้จริงให้โอกาส EP หน้าๆกลับใหม่เอาใหม่นะพัดเอาใหม่ วันนี้พัดเป็นคนมือกำหนดบ้วนนะ พัดบ้วนแบบวันนี้พัดถุยเลยดีกว่าอย่าเรียกว่าบ้อย่าเรียกว่าวนค่ะเรียกว่าล้วงคอออกมา แล้วเลยออกไปเลยอ่ะ ไม่ถูกพัดไม่ถูกไม่เอใช่อเดี๋ยวฉันต้องไปดูแอคออฟฟิเชียลละว่ามีชงอะไรไว้บ้าง อุ๊ยแอคออฟเอฟิเชียอลทำหน้าที่ให้ดีนะคะถูกเลิศต้องค่ะ EP นี้นะคะ ฉันรออยู่ ความชื่นใจ EP เดียวที่ฉันนี้นะโหยหาคือแอคออฟฟิเชียลนะคะตอนนี้ ถูกค่ะ สำหรับ EP นี้ไม่ทุกมีอะไรคนให้ฉันชื่นใจเลยสักอย่างจริงมีแต่ความแบบขมวดคิ้วอะชอหอฉันแบบค่ะชื่นใจเดียวคืออ๋อรู้ว่าเขาอยู่ด้วยกันทั้งคืนวันที่เขาไปง้อกันเท่านั้นอุ๊ยเสิร์ฟเท่านั้นแล้วก็มีเขานึกถึงกันตอนที่กำลังจะสู้อืมเท่านั้น ถ้าเรียกว่าเสิร์ฟเรียกว่าเทสเตอร์ยังไม่ถึงแอป e t ไทเซอร์เลย แค่อ่านเมนูค่ะ ยังไม่มีอะไรเลยค่ะ ชิมก็ไม่ยังไม่ได้ชิมเริ่มเสิร์ฟเลย เออเพราะฉะนั้นหน้าที่เสิร์ฟเป็นของเธอค่ะแอคออฟฟิเชียลถูกต้องค่ะเนาะแล้วใครเห็นอะไรอยากเสิร์ฟอะไรหรือมีทฤษฎีอะไรเพราะว่าเชื่อว่าที่เราสามคนคุยกันในวันเนี้ยเราเองก็ยังไม่ผลึกก็คือพูดไปก่อนความหมายช่างมันบางคนอาจจะไม่เข้าใจก็ได้เพราะว่าก็ไม่เข้าใจคือพูดไปก่อนเน้นพูดไปก่อนเนาะก็ฝากเรียบเรียงแล้วก็ใครมี ถูกต้องอะไรจะนำเสนออะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เนาะแล้วก็จะบอกว่าเราอ่านนะล่ะคอมเมนต์แล้วเราสนุกเนาะกับมุมมองที่หลากหลายแล้วก็เนาะความคาดเดาตคิดที่แบบแอ่ติางจูดที่มีต่อซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามกันมาพูดคุยกันนะจ๊ะเอาเป็นว่าวันนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับพวกเราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันอีพีหน้านะครับสวัสดีครัสวัสดีบครัๆสวัสดีครับบบายบ๊าย